many of us don't understand how much God intends for us to be in this ministry, but He intended for us to be full-time in this ministry, no matter where we are and no matter what we're doing. นะครับคือว่าเราหลายครั้งที่ไม่เข้าใจพันธกิจของพระเจ้าสำหรับพวกเรานะครับแต่พระองค์ทรงมอบพันธกิจนี้เป็นพันธกิจเป็นเวลาให้กับเราทุกคนนะครับและในทุกคนทุกแห่งนะครับเป็นพันธกิจเป็นชีวิตของเราคือทำพันธกิจของพระเจ้า And I'll tell you, the days that we're in, and I mean not just here in America, not just in Thailand, but all over the world, it seems like many problems are occurring of which man has no solution. นะครับให้เรามองดูนะในทุกวันนี้ไม่ว่าจะในที่เกิดในอเมริกาก็ดีหรือในประเทศไทยหรือทั่วโลกก็ดีนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เนี่ยไม่มีหนทางแก้ไขแต่เรามี And that means that, in other words, to get something resolved or some peace on the ground, we have to seek a higher authority to be able to solve the problem that's occurring here on the ground. หมายความว่าไงครับหรือว่าถ้าเกิดมีการขัดแย้งกันสู้กันหรือการต่อสู้กันบนโลกนี้นะครับเราต้องหาใครเราต้องหาคนที่มีสิทธิอำนาจเหนือกว่าคนที่อยู่ในโลกนี้ก็คือมาจากพระเจ้า So that's you and me. นั่นคือเราคุณกับผม That's the Church of Jesus Christ. นั่นคือคริสตจักรของพระคริสต์ That's the ministry He's called us to. นั่นคือพันธกิจของพระเจ้าที่มอบให้เราทำ Even between two people who cannot agree. แม้แต่ว่าการไม่ลงรอยกันระหว่างสองคน Even two countries who cannot agree. ไม่ว่าจะเป็นสองประเทศที่ไม่ลงรอยกัน You have a ministry to reconcile. เรามีภารกิจในการนำการคืนดีไปถึงพวกเขา One other thing. อันหนึ่ง The Church of Jesus Christ. คริสตจักรของพระคริสต์ And I mean all over the world. แต่หมายถึงว่าพระกายของพระคริสต์ทั่วโลก In any city. ในเมืองใดก็ตาม In any country. ในประเทศใดก็ตาม That church is the highest spiritual authority in the land. คริสตจักรนะครับคือผู้มีสิทธิอำนาจสูงสุดเหนือแผ่นดินนั้น That means if there's a spiritual problem, นั่นคือหมายว่ามีการต่อสู้ฝ่ายจิตวิญญาณ then other religions and other beliefs can try to solve the problem. และพระศาสนาต่างๆนี่พยายามที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้น But really, it takes the highest spiritual authority to solve the problem. แต่ความจริงแล้วต้องใช้สิทธิอำนาจที่สูงกว่านั้นแก้ไขปัญหา And this season, this time that we're in right now, และการเวลาคือช่วงนี้ where the economy of the world is under extreme distress right now. เราก็รู้อยู่ว่าเศรษฐกิจทั่วโลกนี้กำลังอยู่ในภาวะที่กดดันมาก People are worrying and wondering what's going to happen to their money. แต่ละคนก็จะกังวลห่วงว่าจะทำอะไรกับเงินของเขา People are thinking that soon there's going to be no food and we're going to be having to look everywhere just to survive. แล้วก็บางคนคิดว่าไม่มีอาหารกินแน่นอนนะฮะเราจะต้องหาแหล่งอื่นที่จะคอยทำชีวิตตัวเองอยู่ได้ This is really true. อันนี้คือความจริง Many people are fearing these things today. คนจำนวนมากกำลังกลัวเรื่องเหล่านี้ Even I just heard on the news, and I actually knew this earlier this year, that the state of Texas wants to become its own country and not be a part of the U.S. anymore. ครับแต่ผมได้ยินนะฮะเพิ่งได้ยินด้วยนะครับว่าเมื่อ 2-3 เดือนว่ารัฐเท็กซัสเนี่ยครับต้องการที่จะแยกตัวเองเป็นประเทศของตัวเอง How many of you ever been to Texas before? It's a big place. เป็นประเทศเป็นรัฐที่ใหญ่ But that's not the solution. แต่นั้นไม่ใช่ทางแก้ Division is not the solution. การแบ่งแยกไม่ใช่เป็นหนทางแก้ The best solution is this. แต่หนทางที่ดีสุดคืออันนี้ Be reconciled to one another. คือคืนดีกันต่อกันแล้วกัน Come to understand one another. มาเข้าใจทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน So why am I sharing all of these things with you today? ทำไมผมถึงแบ่งปันสิ่งเหล่านี้กับพวกคุณวันนี้ Because I have something that's for you. เพราะผมมีบางสิ่งอย่างสำหรับพวกคุณโดยเฉพาะ That when you leave here today, เมื่อคุณลาจากสถานีไป I'm going to pray for you. ผมจะอธิษฐานเพื่อพวกคุณ That many things are going to open up to you in your communities and the places you live here in Southern California. ทุกสิ่งทุกอย่างนี้จะถูกเปิดออกเพื่อพวกเราเข้าไปใน
that God is going to send to you divine appointments. และพระองค์จะทรงมอบนะฮะการแต่งตั้งเจิมพิเศษนะฮะจากพระเจ้าสำหรับเราทุกคน You know what a divine appointment is? คุณรู้ไหมว่าการแต่งตั้งจากพระเจ้าหมายถึงอะไร It's an appointment that you don't make, but God makes it for you. ไม่ใช่คุณที่แต่งตั้งขึ้นมาเองแต่มาจากพระเจ้าเป็นผู้แต่งตั้ง We all have our notebooks with our calendars with our dates. เราเห็นว่าเรามีโน้ตหนังสือจดบันทึกนี่นะ We all know we're gonna meet somebody tomorrow. We have an appointment at 2 o'clock. ว่าพรุ่งนี้เราจะมีนัดใครเนี่ยสมมติบ่าย 2 โมง But God also has a date book. พระองค์เองก็มีจดบันทึกนัดหมายของพระองค์เหมือนกัน And He has some appointments that He wants you to keep. และพระองค์ก็ทรงมีนัดหมายที่ต้องการให้เราเป็นผู้ที่รักษาเวลารักษานัดนั้น And you may not understand it, but God has these appointments for you. They're already made. You couldn't change them if you tried. เพราะว่าคุณเองอาจจะอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เพราะเป็นการนัดหมายของพระเจ้า You can miss the appointment. คุณอาจจะพลาดการนัดหมายครั้งนั้น But you can't change the appointment. แต่คุณไม่สามารถจะเปลี่ยนการนัดหมายได้ The person you're supposed to meet, คนที่คุณสมควรจะพบ the person you're supposed to talk to, แล้วบางคนที่สมควรที่จะคุยด้วย the person you're supposed to show love to, บุคคลที่คุณสมควรที่จะแสดงความรักต่อ that person will be there. คนคนนั้นจะอยู่ณเวลานั้นรอคุณไป The question is this: คำถามคือว่า Are you ready for that appointment? แต่คุณพร้อมไหมที่จะไปตามนัดหมายนั้น So today we're going to talk about divine appointments. วันนี้ผมจะพูดถึงการนัดหมายพิเศษของพระเจ้า You know, when I left here in September, I went back to Thailand. ถ้าเราจำได้นะครับอาจารย์ได้ปัดจากประเทศนี้ไปเนี่ยในเดือน September เดือนกันยายนปีแล้วในประเทศไทย We did a lot of work in Pattaya. That's the city where we started a church there. ที่อาจารย์ได้ทำงานส่วนภารกิจส่วนใหญ่ของอาจารย์จะอยู่ในเมืองพัทยา So many good things. สิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมาย Then we went on an airplane from Bangkok all the way to Africa. แล้วเดินทางจากกรุงเทพนะฮะต่อไปถึงแอฟริกา Was there about 10 days. ไปอยู่ที่แอฟริกาประมาณ10 วัน Ministered with some pastors in a slum in Kenya. ได้ปฏิบัติได้รับใช้ร่วมกับศิษยาภิบาลในเขตสลัมในเมืองแอฟริกา Came back to Thailand. แล้วกลับมาประเทศไทย To Bangkok. มายังกรุงเทพ And then we got a phone call from a friend. แล้วอาจารย์ก็ได้รับโทรศัพท์จากเพื่อน Randy, guess what? อาจารย์แรนดี้นะดาวซิงอะไรเกิดขึ้น The economy of the world is in big trouble. Yes. นะคือว่าเศรษฐกิจทั่วโลกนี่นะกำลังอยู่ในความวุ่นวายนะ So everybody is going to go pray at the stock exchange of every country around the world on the same day. แล้วคืออย่างนี้จะมีการนัดหมายการที่จะไปอธิษฐานที่เรียกอะไรstock exchange คือว่านะฮะภาษาไทยจำไม่ได้นะครับตลาดหุ้นนะฮะทุกแห่งทั่วโลกนะฮะคือคริสเตียนจะไปอธิษฐานทุกจุด In Thailand, the stock exchange is on Pram C. ครับในประเทศไทยเนี่ยตลาดหุ้นอยู่ที่พระราม4 And Tanon Aso. และถนนอโศก And they said, Randy, do you want to join with us? นะแต่เขาถามว่าคุณแรนดี้จะมาร่วมกับพวกเราไหม So my wife and I and 3 Thai intercessors, we went to the stock exchange on October 28th. แล้วก็คืออาจารย์และภรรยาแล้วก็อีกนักอธิษฐานนะฮะ3 คนเนี่ยก็ไปร่วมกันด้วยไปอธิษฐานที่ตลาดหุ้นนั้น And I thought, oh, good, we're going to stand outside, we're going to pray for the stock exchange, and then we're going to go home. อาจารย์คิดว่าโอเคสงสัยก็ไปยืนข้างหน้าตลาดหุ้นแล้วก็ยื่นมือนะฮะอธิษฐานเผื่อแล้วก็สั่งเสร็จแล้วก็เดินกลับบ้าน Well, one of the Thai intercessors actually knew the chairman of the stock exchange. อันนี้คนนักอธิษฐานนิมนต์คนหนึ่งนี่นะฮะที่เป็นคนไทยเนี่ยรู้จักกับคนที่เป็นหัวหน้าในตลาดหุ้น So we walked in the door. แล้วเราก็เดินไปทางเข้าประตู We walk up to the desk.